วัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องพ่อบ้านดารานะครับวันนี้จะหมักผงขมิ้นกับน้ำมันมะพร้าวให้น้องหมานะครับน้องหมาเป็นแผลตามขาตามท้องนะครับอะไรครับคุยนั่งลงนั่งตรงนั้นนั่งลงดีหรอกไปด้วยกิ่งมาเดี๋ยวนั่งลงดีนั่งลงดีหรอกเออนั่งลงนี่ครับตามแผลนี่ครับต้องหมักไว้อย่างนี้มีทั่วๆนะครับที่มีรอยเป็นแผลตรงไหนน้องคันจะเกาแล้วจะเป็นแผลครับต้องทาตรงนี้เห็นไหมขามันจะคันทุกวันก็จะหมักไว้ประมาณ15นาทีนะครับแล้วก็ค่อยล้างออกนี้เป็นผงขมิ้นสีจะออกเหลืองๆแบบนี้
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกเร็วลุกครับจะล้างตัวครับทีนี้ล้างตัวให้ติดล้างขมิ้นออกครับหมักไว้15 นาทีแล้วก็ล้างออกเวลาล้างเสร็จแล้วมันมีแดงๆเป็นผื่นไม่ต้องตกใจนะครับน้ำแรงเกินไปขมิ้นจะช่วยลดอาการคันนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียน้ำลงให้หน่อยน้
ำแรงเกินไปล้างไม่หมดไม่เป็นไรครับขมิ้นเดี๋ยวก็ละลายเองครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อบ้านดาราชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ